ในคัมภีร์ไบเบิลที่กล่าวถึงช่วงเวลาที่พระเยซูถูกทรมานและถูกตรึงกางเขนก่อนจะสิ้นพระชนมีการระบุถึงสิ่งของหลายอย่างที่มีบทบาทสำคัญและต่อมากลายเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในศาสนาคริสต์ที่เรียกกันว่าเรริกส์หรือพระธาตุเป็นวัตถุโบราณสำคัญที่เต็มไปด้วยปริศนาในคลิปนี้อับดุลไททูบจะพาคุณไปรู้จัก3พระธาตุศักดิ์สิทธิ์ที่เกี่ยวข้องกับการตรึงกางเขนพระเยซูครับ1. มงกุฎหนามศักดิ์สิทธิ์ก่อนจะถูกตรึงกางเขนพระเยซูถูกทหารโรมันทรมานและดูถูกเหยียดหยามด้วยการบังคับให้สวมใส่มงกุฎหนามเพื่อจะล้อเลียนว่าเป็นราชาของพวกยิวและยังใช้ไม้คทาฟาดลงบนศีรษะจนพระองค์ได้รับความเจ็บปวดทรมานเชื่อกันว่าหลังจากสิ้นพระชนมงกุฎหนามยังคงอยู่ในเยรูซาเล็มโดยเปลี่ยนมือผู้ครอบครองหลายคนซึ่งระหว่างนั้นหนามของมงกุฎถูกหักออกไปหลายชิ้นเพื่อส่งไปเป็นของกำนันแด่บรรดากษัตริย์นักรบที่มีชื่อเสียงในยุคนั้นเพราะเชื่อกันว่าจะช่วยปกป้องคุ้มกันอันตรายให้กับผู้ครอบครองในช่วงสงครามครูเสดมงกุฎหนามถูกชิงไปจากเยรูซาเล็มและถูกครอบครองโดยอาณาจักรไบเซนไทน์นานถึง175ปีก่อนจะตกมาอยู่ในมือของพระเจ้าลุยส์ที่9แห่งฝรั่งเศสพระองค์สร้างมหาวิหารแซงชาเปลเพื่อเป็นที่เก็บรักษามงกุฎที่ยังมีหนามอยู่เล็กน้อยรวมทั้งสมบัติล้ำค่าของราชวงศ์จนถึงช่วงหลังการปฏิวัติฝรั่งเศสมงกุฎหนามถูกส่งไปเก็บรักษาไว้ที่อาสนวิหารนอตรดามพร้อมกับสมบัติล้ำค่าของชาติชิ้นอื่นๆเดือนเมษายนปี 2019 เกิดเพลิงไหม้อาสนวิหารนอตรดามทำให้ตัวอาคารศิลปะวัตถุและวัตถุศักดิ์สิทธิ์อันประเมินค่าไม่ได้หลายชิ้นได้รับความเสียหายแต่มงกุฎหนามของพระเยซูนั้นรอดพ้นจากกองเพลิงมาได้เพราะบาทหลวงฟูนีอนุศาสนาจารย์ของหน่วยดับเพลิงปารีสและเจ้าหน้าที่ดับเพลิงหลายนายเสี่ยงชีวิตเข้าไปนำศิลปะวัตถุล้ำค่าต่างๆออกมา 2. ไม้กางเขนและตะปูศักดิ์สิทธิ์สิ่งที่มีบทบาทสำคัญมากที่สุดในช่วงที่พระเยซูถูกตรึงกางเขนก็คือไม้กางเขนขนาดใหญ่และตะปูที่ถูกตอกลงบนฝ่ามือและฝ่าเท้าของพระองค์นั่นเองหลังจากการสิ้นพระชนม์สาวกของพระเยซูนำร่างของพระองค์ลงมาจากไม้กางเขนส่วนไม้กางเขนนั้นคาดว่าทหารโรมันน่าจะโยนทิ้งไปจากนั้นเรื่องราวของไม้กางเขนก็เลือนหายไปจนกระทั่งมาถึงยุคสมัยของจักรพรรดิคอนสแตนตินมหาราชจักรพรรดิพระองค์แรกของจักรวรรดิโรมันที่นับถือศาสนาคริสต์และต้องการเปลี่ยนดินแดนของพระองค์ให้เป็นดินแดนแห่งพระคริสต์จึงมอบหมายให้จักรพรรดินีเฮเลนาพระมารดาของพระองค์ออกตามหาวัตถุโบราณสำคัญของศาสนาคริสต์จนกระทั่งไปพบไม้กางเขนและตะปูศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกฝังไว้ใต้วิหารในกรุงเยรูซาเล็มจึงนำส่วนหนึ่งกลับมาที่กรุงคอนสแตนติโนเปิลส่วนไม้กางเขนชิ้นใหญ่ก็มอบให้กับบิชอปแห่งเยรูซาเล็มเก็บรักษาไว้ซึ่งต่อมาไม้กางเขนถูกเฉือนเอาเศษไม้บางส่วนแจกจ่ายไปยังหลายดินแดนจนปี 1009 กองทัพอัศวินครูเสดเข้ายึดครองเยรูซาเล็มได้จึงนำไม้กางเขนศักดิ์สิทธิ์มาเก็บรักษาไว้แต่เมื่ออัศวินครูเสดพ่ายแพ้ให้กับซาลาดินไม้กางเขนศักดิ์สิทธิ์ก็หายไปจากหน้าประวัติศาสตร์อย่างสิ้นเชิงปัจจุบันมีเศษชิ้นส่วนที่อ้างว่าเป็นไม้กางเขนและตะปูศักดิ์สิทธิ์ของจริงกระจายอยู่ในหลายประเทศหนึ่งในนั้นคือไม้กางเขนและตะปูศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในความดูแลของวิหารนอตรดามซึ่งเชื่อกันว่าเป็นของจริงและรอดพ้นจากเหตุเพลิงไหม้มาได้เช่นกัน 3. ผ้าห่อพระศพและผ้าคลุมหน้าพระเยซูหลังจากพระเยซูสิ้นพระชนม์โยเซฟแห่งอาริมาเทียนำผ้าลินิน2 ผืนมาใช้ห่อศพและคลุมหน้าพระเยซูก่อนจะฝังในหลุมฝังศพใกล้กับเมืองกลโกธาหลังจากพระองค์ฟื้นคืนชีพเสด็จออกจากสุสานผ้าทั้ง2 ผืนถูกมอบให้อัครสาวกซีโมนเปโตรต่อมาผ้าห่อพระศพถูกนำไปเก็บรักษาไว้ที่เมืองตูรินประเทศอิตาลีจึงถูกเรียกว่าผ้าห่อศพแห่งตูรินส่วนผ้าคลุมหน้าศพนั้นไปอยู่ที่เมืองโอบิเอโดประเทศสเปนผ้าห่อพระศพแห่งตูรินมีชื่อเสียงโด่งดังมากกว่าผ้าคลุมหน้าเพราะในปี 1898 มีการค้นพบว่ามีภาพใบหน้าและร่างกายของชายคราวยาวบนผ้าปรากฏบนผ้ามีรอยคราบเลือดจากการถูกทรมานและถูกตรึงกางเขนซึ่งภาพที่อยู่บนผ้าเป็นภาพในลักษณะกลับด้านคล้ายกับว่าการถ่ายภาพเนกาทีฟซึ่งเป็นการพิสูจน์ได้ว่าภาพบนผ้าห่อศพไม่ใช่ภาพวาด
นับตั้งแต่นั้นมาก็มีการวิจัยตรวจสอบผ้าห่อศพผืนนี้หลายครั้งจากหลายสถาบันทั่วโลกทั้งวิธีฉายแสงเอ็กซเรย์ผืนผ้าถ่ายรูปโดยใช้คลื่นแสงที่มีความถี่ต่างๆกันซึ่งผลที่ออกมาก็คือผ้าห่อศพแห่งตูรินไม่ใช่ภาพที่ถูกวาดขึ้นนอกจากนี้รอยเลือดก็เกิดจากเลือดจริงๆแต่ในปี 1988 มีการนำผ้าห่อศพไปตรวจด้วยวิธีคาร์บอนเดตติ้งพบว่าผ้าชิ้นนี้ทำขึ้นมาในยุคกลางช่วงปี 1260 ถึง 1390 ไม่ใช่ผ้าที่อยู่ในยุคสมัยของพระเยซูแต่ก็มีข้อถกเถียงจากนักวิทยาศาสตร์และนักวิจัยที่อ้างว่ามีหลักฐานว่าผ้าผืนนี้เป็นของจริงเช่นหลักฐานจากรอยคราบเลือดที่เข้ากันได้กับการทดสอบทางสรีรศาสตร์ละอองเกสรของพืชที่พบเฉพาะในปาเลสไตน์หรือแม้กระทั่งอักษรโบราณบนผ้าที่สอดคล้องกับเรื่องราวในพระคัมภีร์และประวัติศาสตร์กระทั่งปี 2018 ดร. แมตเตโอ บอยรินี นักมนุษยวิทยาจากมหาวิทยาลัยลิเวอร์พูล จอห์น มัวร์สของสหรัฐอาณาจักรและดร. ลูจิ กาลาสเตลลีคณะกรรมการตรวจสอบข้อกล่าวอ้างที่เป็นวิทยาศาสตร์เทียมของอิตาลีระบุว่ารอยเลือดบนผ้าหลายจุดไม่สอดคล้องตามหลักนิติวิทยาศาสตร์บางรอยอาจจะเกิดขึ้นได้ก็ต้องจับศพยืนตัวตรงหรือบางรอยไม่มีทางจะเกิดขึ้นจริงเลยด้วยซ้ำแม้ว่าผลการวิจัยนี้จะชี้ว่ามีความเป็นไปได้สูงที่ผ้าห่อศพแห่งตูรินน่าจะเป็นผ้าที่มีผู้ทำขึ้นใหม่เพื่อบูชาในช่วงศตวรรษที่ 14แต่นักวิทยาศาสตร์ก็ยังไม่สามารถสรุปได้อย่างเป็นเอกฉันท์ผ้าห่อศพแห่งตูรินจึงยังเป็นปริศนาที่นักวิทยาศาสตร์ยังต้องศึกษาค้นหาความจริงกันต่อไปปัจจุบันผ้าห่อศพแห่งตูรินอยู่ในความดูแลของสำนักวัติกันส่วนผ้าคลุมหน้าศพแห่งโอบิเอโดปัจจุบันถูกเก็บรักษาไว้ที่มหาวิหารซานซัลวาดอร์เมืองโอบิเอโดประเทศสเปน